คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการอ่านค่าจากเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้นโมเดล SHT20 นะครับสวัสดีครับพบกับผมในช่องจัก DIY นะครับสำหรับเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้น SHT20 ตัวนี้จากข้อมูลที่ผมหามาคือเราสามารถใช้วัดอุณหภูมิและความชื้นได้ทั้งในอากาศและในดินซึ่งเซ็นเซอร์ตัวนี้เป็นชนิดกันน้ำใช้การอ่านค่าผ่านทางการสื่อสารแบบ I2C นะครับสำหรับเซ็นเซอร์ตัวนี้ผมสั่งซื้อมาจากประเทศจีนและในเว็บไซต์ที่ผมสั่งซื้อมานั้นก็ไม่ได้มีข้อมูลสีของสายไฟบอกไว้ว่าสีไหนคือสายอะไรมีเพียงลาเบลที่เป็นภาษาจีนอยู่ที่ตัวของเซ็นเซอร์ทำให้ไม่รู้ว่าจะต้องต่อสายไฟเส้นไหนไปเข้าที่พินไหนของบอร์ดของเราเพราะฉะนั้นผมก็จะใช้วิธีการเปิดแอป Google แปลภาษาแล้วเลือกแปลภาษาจากภาษาจีนเป็นภาษาไทยจากนั้นก็เปิดกล้องก็จะเห็นข้อมูลของสีสายไฟนะครับว่าสีแดงคือ VCC หรือไฟบวกสีเหลืองคือ SCL สีดำคือกราวและสีเขียวคือ SDA นะครับหลังจากทราบสเปคแล้วผมก็จะทำการเชื่อมต่อสายไฟตามวงจรที่แสดงอยู่นี้นะครับโดยสายไฟสีแดงจะต่อเข้ากับพิน3โวลต์สายไฟสีดำจะต่อเข้ากับกราวสายไฟสีเหลืองจะต่อเข้ากับพิน D1 และสายไฟสีเขียวจะต่อเข้ากับพิน D2 สำหรับสายไฟสีเหลืองและสายไฟสีเขียวที่ผมต้องต่อเข้ากับพิน D1 และพิน D2 นั้นก็เพราะว่าพิน D1 และ D2 ของโหนด MCU นั้นนอกจากจะใช้งานเป็น General I/O หรือ Input Output ทั่วไปแล้วยังสามารถใช้งานเป็นพินสำหรับการสื่อสารแบบ I2C ซึ่งพินที่ใช้งานจะมีชื่อว่า SCL และ SDA เพราะฉะนั้นหากเราต้องการใช้งานโหนด MCU ร่วมกับโมดูลหรือเซ็นเซอร์ที่ใช้การสื่อสารแบบ I2C เราก็จำเป็นต้องใช้พิน D1 และ D2 โดยการต่อวงจรก็สามารถทำได้โดยการเสียบปลายสายไฟที่ถูกปอกและบัดกรีด้วยตะกั่วให้สายมีความแข็งเข้าไปที่พิน Header ตัวเมียบนบอร์ดโหนด MCU Relay 4 Channel ตามวงจรที่แสดงอยู่นี้ได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็เสียบสาย USB เพื่อเชื่อมต่อโหนด MCU เข้ากับคอมพิวเตอร์จากนั้นก็เปิดโปรแกรม Arduino ขึ้นมาสำหรับในคลิปนี้ผมจะทดสอบอ่านค่าอุณหภูมิและความชื้นจากเซ็นเซอร์ SHT20 แล้วแสดงข้อความออกทางหน้าต่าง Serial Monitor ซึ่งจะมีไลบรารีสำหรับทำตรงนี้อยู่แล้วก็ให้ทำการติดตั้งไลบรารีก่อนนะครับโดยคลิกไปที่ Sketch Include Library แล้วเลือก Manage Libraryในช่องค้นหาให้พิมพ์คำว่า SHT20 จากนั้นให้คลิก Install Library ที่ชื่อ SHT2X ตัวนี้นะครับเสร็จแล้วก็ปิดหน้าต่างนี้ไปได้เลยจากนั้นก็เปิด Example Project ขึ้นมาโดยคลิกไปที่ไฟล์ Example เลื่อนลงมาที่ SHT2Xจากนั้นเลือกเปิด SHT2X Demo ขึ้นมาเราก็จะได้โค้ดตัวอย่างที่สามารถใช้อัปโหลดไปที่บอร์ดของเราเพื่อทดสอบการทำงานได้เลยก่อนทำการอัปโหลดก็ให้ตรวจสอบความถูกต้องของการตั้งค่าเพื่อป้องกัน Error ที่จะเกิดขึ้นโดยคลิกไปที่ Tool เลือกบอร์ดเป็นโหนด MCU 1.0 แล้วก็เลือก COM port ให้ตรงกับ COM port ของบอร์ดของเราในกรณีของผมคือ COM 5จากนั้นก็คลิกไปที่ปุ่มอัปโหลดเพื่ออัปโหลดโค้ดไปที่บอร์ดนะครับเมื่ออัปโหลดโค้ดเสร็จแล้วก็ลองเปิดหน้าต่าง Serial Monitor ขึ้นมาแล้วก็ปรับบอร์ดเรทเป็น 115200 บิตเปอร์เซกด้วยนะครับสำหรับของใครที่ไม่ใช่ค่านี้ตอนนี้ก็จะเห็นว่าโหนด MCU นั้นส่งค่าออกมาทางหน้าต่าง Serial Monitor ซึ่งประกอบไปด้วยตัวเลขทั้งหมด3ชุดหากดูจากตรงนี้ตัวเลขชุดแรกเราก็จะไม่รู้ว่าคืออะไรส่วนตัวเลขชุดที่2นั้นน่าจะเป็นค่าอุณหภูมิและตัวเลขชุดที่3น่าจะเป็นค่าความชื้นและถ้าหากเราต้องการทราบว่าค่าทั้ง3ค่านั้นคืออะไรก็ลองไปเจาะดูในโค้ดตัวอย่างที่เรากำลังเปิดใช้งานอยู่นี้นะครับโดยโฟกัสไปที่คำสั่ง Serial Print ก็จะเห็นว่าตัวเลขชุดแรกนั้นเป็นตัวเลขที่เกิดจากการนำค่าจากตัวแปรที่ชื่อ Stop มาลบตัวแปรที่ชื่อ Start โดยตัวแปร Start นั้นใช้ในการเก็บค่าเวลาหน่วยเป็น Microsecond ก่อนที่จะทำการอ่านค่าจากเซ็นเซอร์
และตัวแปร stop นั้นใช้ในการเก็บค่าเวลาหน่วยเป็นไมโครเซคันด์หลังจากที่ทำการอ่านค่าจากเซ็นเซอร์แล้วเมื่อนำค่าจากตัวแปร stop มาลบค่าจากตัวแปร start ก็จะเป็นเวลาที่ใช้ในการอ่านค่าจากเซ็นเซอร์ซึ่งมีหน่วยเป็นไมโครเซคันด์หรือ1/1 ล้านวินาทีนั่นเองนะครับสำหรับตัวเลขชุดที่2จากโค้ดตรงนี้จะเห็นว่าเป็นการส่งค่าอุณหภูมิที่อ่านได้จากเซ็นเซอร์ SHT20 สำหรับตัวเลขชุดที่3ก็จะเห็นว่าเป็นการส่งค่าความชื้นที่อ่านค่าได้จากเซ็นเซอร์ SHT20 และในบรรทัดสุดท้ายของฟังก์ชันลูปก็จะเห็นว่ามีการวางดีเลย์ 1000 เอาไว้เพื่อเป็นการดีเลย์ให้บอร์ดวนลูปการทำงานทุกๆ1วินาทีหรือเพื่อให้บอร์ดส่งข้อมูลออกทางหน้าต่าง Serial Monitor ทุกๆ1วินาทีนั่นเองนะครับผมก็จะลองแก้โค้ดด้วยการใส่ข้อความเข้าไปที่หน้าตัวเลขเพื่อบ่งบอกว่าตัวเลขนั้นๆกำลังแสดงค่าอะไรอยู่เพื่อให้เราอ่านเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับโดยการใส่ Serial Print เข้าไปที่บรรทัดก่อนหน้าที่จะปริ้นตัวเลขเช่นผมต้องการให้ปริ้นคำว่า Temperature ที่ด้านหน้าตัวเลขชุดที่2ก็สามารถใช้คำสั่ง Serial Print แล้วใส่ข้อความที่ต้องการเข้าไปแบบนี้นะครับสำหรับตัวเลขชุดที่3ผมก็จะให้บอร์ดปริ้นข้อความว่า Humidity ที่หน้าตัวเลขชุดที่3ด้วยคำสั่ง Serial Print เหมือนกันแบบนี้นะครับส่วนตัวเลขชุดแรกคือเวลาที่ใช้ในการอ่านค่าจากเซ็นเซอร์ผมก็จะให้บอร์ดปริ้นข้อความว่า Reading Microsec แบบนี้นะครับจากนั้นก็อัปโหลดโค้ดไปที่บอร์ดอีกครั้งจะเห็นว่าตอนนี้บอร์ดส่งข้อความเพื่อแสดงว่าตัวเลขแต่ละชุดนั้นคือเลขที่แสดงถึงค่าอะไรตามที่ผมได้แก้ไขไปแล้วนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ